สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาอ่านมังงะวันพีซตอนที่1090นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนว่าคิสรุซึ่งเนื้อหานี้นะครับผมก็ได้มาจากเว็บไซต์มังงะพัสนะครับผมเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลยก็สามารถเข้าไปเปิดดูพร้อมกับดูคลิปของเราไปได้นะครับผมจะได้ดูได้แบบเข้าใจได้ยิ่งขึ้นครับผมเปิดตอนมาที่ฟอนเทียโดมในตอนนี้นะครับลูฟี่ได้ต่อสายไปคุยกับพวก5ผู้เฒ่าฮัลโหลฉันคือมังกี้ดีลูฟี่ชายที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดซึ่งเมื่อพวกกลุ่มหมอกฟางได้ยินอย่างนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจลูฟี่พูดอะไรของนายเนี่ยแต่ลูฟี่นั้นก็ยังคงพูดต่อด็อกเตอร์เวก้าพังอยู่ในกำมือพวกเราแล้วถ้ายังเสียดายชีวิตยอกก็จงถอยเรือทั้งหมดที่ใช้ฝั่งออกไปซะส่วนท่านยอกนี่เธอนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาแง่ช่วยด้วยซึ่งเมื่อพวกทหารเรือได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจจอมไวร้ายชัดๆโหดเหี้ยมสมคำล่ำลือเลยส่วนท่านข่าวใหญ่มอร์แกนสำนักพิมพ์วารสารเศรษฐกิจโลกพวกเขานั้นก็แอบดักฟังการคุยกันของลูฟี่กับ5ผู้เฒ่ามันหมายความว่ายังไงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ส่วนท่านวีวีเมื่อเธอได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากคุณลูฟี่แล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปในฝั่งของ5ผู้เฒ่าหมวกฟางลึกในนั้นมีใครยังรอดชีวิตอยู่บ้างเมื่อได้ยินที่ถามลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปก็มีบางคนที่บาดเจ็บแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองโรบินนั้นก็ได้ห้ามลูฟี่เอาไว้ไม่ได้นะลูฟี่ส่วนท่านจูปิเตอร์เมื่อได้ยินเสียงของโรบินเขานั้นก็ได้พูดขึ้นเสียงผู้หญิงนิโคโรบินงั้นลึกแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่โรบินซึ่งเธอได้หันมาพูดกับลูฟี่เวลาสนทนาอย่าส่งข้อความให้อีกฝ่ายง่ายๆสิลูฟี่นั้นก็เลยตอบกลับไปงั้นเหรอโทษทีแต่เท่านี้เขาก็จะยอมถอยทัพให้แล้วนะซึ่งเมื่ออุซบได้ยินอย่างนั้นเขานี่ก็เลยหันไปตวาดใส่ลูฟี่ยอมถอยบ้านเองสิคิดว่ากองทัพเรือมันจะใส่ซื่อขนาดนั้นเหรอและภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่เซตเทิลสิ่งที่ห้ามทำอันตรายมีอยู่3อย่าง1คือตัวยอร์ก2พังเลสคอร์ดซึ่งเป็นมันสมองของนางและ3คือเตาปฏิกรณ์ที่เป็นแหล่งกำเนิดมาสเตอร์เฟรมนอกเหนือจากนั้นให้ถือว่าสละทิ้งได้หมดเมื่อได้รับคำสั่งโดเบอร์แมนนั้นก็เลยตอบกลับไปแต่ท่านครับในนั้นยังมีพวกลับรุจิกับพวกเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพอยู่เซตเทิลนั้นก็เลยตอบกลับไปฉันแค่พูดถึงกรณีเลวร้ายที่สุดอย่าลืมสิว่าสิ่งสำคัญอันดับ1คืออะไรโดเบอร์แมนนั้นก็เลยตอบรับครับส่วนเซตเทิลนั้นก็ได้พูดต่อชีวิตมนุษย์น่ะคิดเสียว่าเป็นแค่หนอนแมลงก็ได้ต่อให้ลดน้อยลงไปบ้างเดี๋ยวมันก็ขยายพันธุ์จนกลับมาเยอะได้เองซึ่งโดเบอร์แมนนั้นก็ได้ตอบรับครับท่านแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่ยอร์กซึ่งเธอนั้นกำลังร้องไห้ฟังนะพวกนายฉันทำสัญญากับ5ผู้เฒ่าแล้วถ้าลงไม้ลงมือกับฉันแล้วก็พวกนายได้หายไปพร้อมเกาะทั้งเกาะแน่เหมือนกับโอฮาร่านั่นแหละแต่ถ้าว่าทันในนั้นเองนามิที่กำลังโมโหเธอนั้นก็เลยใช้กระบองฟาดเข้าใส่ที่หัวของยอร์กจนเธอนั้นหัวปูดแง่เจ็บยกโทษให้ไม่ได้เดี๋ยวจะไปฟ้อง5ผู้เฒ่าเลยคอยดูเมื่อนามิได้ยินอย่างนั้นมันก็ยิ่งทำให้เธอนั้นโมโหมากกว่าเดิมก็สวยสิยะซึ่งโซโลเนี่ยก็พยายามที่จะห้ามนามิเอาไว้เฮ้อีกฝ่ายไม่มีทางสู้แล้วนะส่วนชอปเปอร์นี่ก็มาดูอาการของโรบินที่เธอนั้นได้รับบาดเจ็บบาดแผลไม่เป็นไรนะโรบินซึ่งโรบินนี่ก็ได้ตอบกลับไปสบายมากเพราะได้เธอช่วยไว้นั่นแหละชอปเปอร์ซึ่งไม่ได้ยินคำตอบอย่างนั้นชอปเปอร์นี่ก็มีท่าที่เขินอายชมไปก็ไม่ดีใจหรอกยิ่งบ้าเลยส่วนทางด้านคาคุนี่เขานั้นได้รับบาดเจ็บหนักอยู่พอสมควรน่าสมเพชเป็นบ้าแต่ก็พอเจอเซราฟิม2ตัวพร้อมกันหรอกนะถึงได้ลงเอ้ยแบบนี้รุจินั้นก็เลยบอกกับคาคุรู้แล้วนอนไปเถอะส่วนทางด้านลิลิธเธอนั้นก็ร้องไห้ออกมาโอ้ชากะพิทาโกรัสเอดิสันเมื่อได้ยินลิลิธพูดอย่างนั้นเอดิสันนี่ก็มีท่าที่ตกใจเอดิสันยังไม่ตายนะลิลิธส่วนท่านอุซบเขานั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาลิลิธเงียบหน่อยฉันกำลังติดต่อชั้นใต้ดินอยู่ซึ่งในขณะเดียวกันรุจินั้นก็แอบรายงานข้อมูลออกไปมีผู้บาดเจ็บสาหัส4รายเวกาพังตายไป2รายส่วนกลุ่มหมอกฟางแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองเมื่อคาคุเห็นรุจิทำท่าที่แปลกๆคาคุนั้นก็เลยพูดขึ้นมีอะไรลึกรุจิซึ่งรุจินั้นก็ได้ตอบกลับไปเปล่าแค่พูดคนเดียวแล้วในขณะเดียวกันอุโซก็ได้ติดต่อลงไปหาพวกที่อยู่ชั้นใต้ดินเฮ้พวกนายคงจะไม่มีใครคิดจะเล่นตุกติกนะแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่ลาโบเฟสชั้นใต้ดินซึ่งในตอนนี้นะครับพวกไซเฟอร์โพพวกเขานั้นก็กำลังได้กินอาหารหลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากพวกกลุ่มหมวกฟางจงเจริญขอบคุณสำหรับเสบียงนะพวกนายช่วยชีวิตพวกเราไว้แท้ๆเลยเฮ้ยพวกนั้นเป็นศัตรูนะไว้เบาๆหน่อยพวกเรารอดแล้วที่เหลือก็ช่วยปล่อยเราออกไปทีเถอะเมื่ออุซบได้ยินอย่างนั้นก็เลยตอบกลับไปเรื่องนั้นทำไม่ได้หรอกเมื่อได้ยินคำตอบอย่างนั้นพวกลูกกระ
เจาะของไซเฟอร์โพพวกเขานั้นก็เลยพูดขึ้นงั้นอย่างน้อยก็ช่วยเปลี่ยนที่ขังหน่อยได้หรือเปล่าเจ้าพวกนั้นมันน่ากลัวจนอยู่ไม่สุขเลยเนี่ยซึ่งเหตุผลที่พวกทหารไซเฟอร์โพกลัวนั้นก็เพราะว่าพวกเซราฟิมถูกขังอยู่ที่นี่เช่นกันส่วนอุซบนั้นก็ได้พูดขึ้นเซราฟิมก็เป็นพวกเดียวกับพวกนายไม่ใช่หรือไงพวกทหารพวกนั้นก็เลยตอบกลับไปก็ใช่อยู่หรอกแต่ถ้าเกิดมันอาละวาดขึ้นมาอุซบนั้นก็เลยตอบกลับไปคงไม่เป็นไรหรอกเนาะเวกาพังซึ่งเวกาพังนี่ก็ได้พูดขึ้นแน่นอนบับเบิลบอลที่ขังพวกมันสร้างมาจากวัตถุดิบเดียวกับบับเบิลชิลที่ติดตั้งไว้ในแปซิฟิต้ามาร์คทีตัวฟองอากาศนั้นแกร่งจนกันกระสุนปืนใหญ่ได้และยังมีพลังงานจากทะเลเป็นส่วนประกอบด้วยไม่มีอาวุธไหนที่จะเหมาะสมกับการควบคุมตัวผู้มีพลังพิเศษไปมากกว่านี้แล้วส่วนทางด้านฮอกนั้นก็มีท่าที่หงุดหงิดขังเราไว้ในที่แบบนี้เหรอเมื่อพวกทหารได้ยินอย่างนั้นพวกเขานั้นก็เลยพูดขึ้นงั้นเหรอหน้าตาอย่างกับฟองสบู่ธรรมดาเลยส่วนทางด้านสเน็กนั้นก็ได้พูดขึ้นไม่ต้องห่วงไปหรอกเราไม่ได้รับคำสั่งให้สังหารพวกเจ้าไม่ได้อยู่ในสายตาเราอยู่แล้วถึงเมื่อพวกทหารได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ต่างก็พากันงงงั้นเหรอแปลว่าสบายใจได้สินะส่วนด้านแฟรงกี้ก็ได้พูดกับสเน็กถึงจะพูดงั้นแต่เราก็ต้องขอบใจเธอนะสเน็กที่ช่วยคลายพลังให้คนที่เป็นหินกลับมาเหมือนเดิมนะส่วนด้านเวกาพังก็ได้พูดแทรกขึ้นมาแปลกจังแฮะฉันไม่เคยโปรแกรมอะไรแบบนั้นไว้เลยนี่นาแล้วสเน็กนั้นก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่ลูฟี่นั้นพยายามขอความช่วยเหลือให้สเน็กนั้นคลายพลังของเธอออกเฮ้แฮนค็อกพวกนั้นเป็นพวกพ้องฉันนะขอร้องละช่วยคลายพลังทีมีแต่เธอนี่แหละที่จะช่วยทุกคนได้ฉันขอร้องละซึ่งโดยคำพูดนั้นของลูฟี่มันได้ทำให้สเน็กนั้นมีท่าทีเขินอายเข้าใจแล้วจะช่วยก็ได้แล้วก็เลิกมองตาเราแบบนั้นสักทีเถอะส่วนท่านจินเบนั้นก็ได้หัวเราะออกมาว้าขนาดแฮนค็อกตัวจริงทีนี้ใส่ร้ายสุดๆก็ยังแพ้ให้กับลูฟี่คนเดียวนี่นะน่าสนุกจริงๆไม่นึกเลยว่าเซราฟิมก็จะเหมือนกันได้ด้วยส่วนท่านเวกาพังเขานั้นก็จดข้อมูลเอาไว้ข้อมูลที่ถ่ายทอดผ่านองค์ประกอบสายเลือดเวลาสร้างโครนนี่มันช่างน่าสนใจดีแท้แล้วจากนั้นลูฟี่ก็ได้พูดกับแฮนค็อกขอบใจจริงๆนะแฮนค็อกซึ่งเมื่อสเน็กเห็นลูฟี่มองผ่านหน้าจอมอนิเตอร์เท่านั้นก็มีท่าทีเขินอายเมื่อกี้บอกรักเรางั้นเหรอส่วนท่านแอสลาดเธอนั้นก็ได้หันไปพูดกับสเตลล่าทั้งที่ระบบสื่อสารกลับมาใช้งานได้แล้วแต่ยังไงฟอนเทียโดมก็ยังไม่ยอมเปิดออกสักทีจึงไม่ได้ยินพูดอย่างนั้นเวกาพังนั้นก็เลยพูดขึ้นถ้าขายพลังบาเรียไม่ได้เราก็หนีไม่ได้นะสิแล้วยอร์กนั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาเปล่าประโยชน์หน้าเพราะมันต้องใช้รหัสลับไงล่ะรหัสนั้นฉันไม่ได้อัปเดตเข้าสมองพวกนายแล้วถึงถามก็จะไม่บอกด้วยซึ่งเมื่อลิลิธได้ยินอย่างนั้นเธอนั้นก็มีท่าทีโมโหก็เลยหันวอนนักนะนังนี่จึงยอกนั้นก็ได้หัวเราะออกมาตอนนี้ฉันมีรหัสกับโลกเป็นตัวประกันความปลอดภัยอยู่นะชักหิวขึ้นมาแล้วสิส่วนทางด้านสตุตซี่นั้นก็ได้พูดขึ้นแล้วโดนปิดล้อมจากทุกทางเลยสเตลล่าอีกฝ่ายมีเรือทั้งเล็กใหญ่100 ลำส่วนกำลังทหารน่าจะราวๆ 30,000 คนเวกาพังนั้นก็เลยพูดขึ้นกลายเป็นเรื่องใหญ่น่าดูเลยนะนี่ส่วนทางด้านซันจิเขานั้นก็เอากาแฟมาเสิร์ฟให้กับสตุตซี่ท่านสตุตซี่กลับมาแล้วเหรอครับรับกาแฟไหมครับแล้วจากนั้นเวกาพังก็ได้หันไปพูดกับนามิเจ้าชื่อนามิสินะเป็นต้นหนเรือลึกนามินั้นก็เลยตอบกลับไปค่ะใช่แล้วตอนนี้ยังล็อกไม่เสร็จก็จริงแต่เข็มทิศอีกอันที่ล็อกไว้ตอนอยู่วานโนะคนนี้น่าจะเอามาใช้ได้ตัวเกาะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของที่นี่เมื่อเวกาพังได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็เลยพูดขึ้นเอลบัฟสินะเมื่อลูฟี่กับอุซบได้ยินอย่างนั้นพวกเขานี่ก็ตกใจตาสวดตาดุนออกมาเอลบัฟในที่สุดก็จะได้ไปแล้วเหรอเกาะคนยักษ์ที่เฝ้าฝันมาตลอดเอลบัฟทุกคนตัวใหญ่เพราะเป็นคนยักษ์แล้วในขณะเดียวกันรุจินั้นก็ได้จ้องมองไปที่สตุตซี่เมื่อเธอเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นเลิกจ้องฉันสักทีเถอะแล้วจากนั้นเวกาพังก็ได้พูดขึ้นโชคดีที่เรือของพวกเจ้าจอดอยู่บนลาโบเฟสนี่พอดีใช้ฝั่งทุกทิศมีแต่เรือรบของกองทัพเรือการออกเรือจากท่าเรือปกติย่อมเป็นไปไม่ได้เลยทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่เราจะมุ่งหน้าไปนั้นอยู่ทางด้านหลังของตัวเกาะโชคดีอีกอย่างคือเรามีหุ่นยนต์เวกาฟอส1อยู่ข้างๆเรือด้วยที่จริงฉันก็น่าจะใช้เวกาฟอส1บินฝ่าวงล้อมของกองทัพเรือออกไปนะแต่เจ้าหุ่นยนต์นั้นมันบินได้เฉพาะในเขตภูมิอากาศของเอ็กเฮดเท่านั้นถ้าบินเลยออกไปนอกเกาะก็จะร่วงจากฟ้าทันทีซึ่งเมื่อแฟรงกี้ได้ยินอย่างนั้นก็เลยพูดแทรกขึ้นมาไม่มีปัญหาหรอกถ้าไปถึงตรงนั้นเมื่อไหร่เราก็ใช้คูเดอร์เบิร์สของเรือซันนี่บินต่อเลยก็ได้ถ้าบินไปสัก1 กิโลก็คงไม่มีใคร
ตามมาได้แล้วใช่ไหมล่ะเมื่อเวก้าพังได้ยินอย่างนั้นเขานี่ก็มีท่าทีตกใจว่าไงนะเรือนั้นบินได้ถึง1 กิโลเลยหรือเยี่ยมเลยเอาตามแผนนี่แหละแล้วแฟรงกี้นั้นก็ได้พูดต่อบินด้วยพลังโคล่านะซึ่งไม่ได้ยินคำตอบอย่างนั้นมันก็ยิ่งทำให้เวก้าพังนั้นตกใจมากกว่าเดิมโคล่าเหรอแล้วแอสลาสนั้นก็ได้พูดขึ้นโอเคแต่ก่อนอื่นก็ต้องคล้ายฟอนเทียโดมให้ได้ก่อนแหละนะแล้วยอร์กนั้นก็ได้พูดขึ้นจ้างให้ก็ไม่บอกรหัสหรอกยากซึ่งไม่ได้ยินคำตอบอย่างนั้นเวก้าพังเอดิสันแล้วก็แอสลาสก็เลยช่วยกันเพื่อที่จะแฮกข้อมูลรหัสออกมาไม่บอกก็เจาะมันซะเลยอย่ามาดูถูกเวก้าพังนะแล้วจากนั้นเวก้าพังก็ได้บอกกับลิลิธเจ้าจงไปที่เวก้าฟอร์ส1ก่อนเลยซึ่งลิลิธนี่เธอก็วิ่งมุ่งหน้าไปพร้อมกับลูฟี่แฟรงกี้แล้วก็บอนนี่มาแบกเรือไปไว้ด้านหลังกันถ้าไม่รีบแล้วก็บาเรียอาจจะโดนปิดไปก่อนก็ได้นั่นสินะถ้าไม่มีบาเรียก็จะหนีออกไปได้แต่พร้อมกันนั้นฝ่ายศัตรูก็จะโจมตีเข้ามาได้ด้วยแล้วบอนนี่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาอ๋อจะว่าไปก็จริงแล้วลิลิธนั้นก็ได้พูดต่อที่จริงฉันน่ะจะได้ออกไปนอกเกาะเป็นครั้งแรกนี่แหละซึ่งลิลิธนี่เธอก็ได้ยิ้มออกมาแม่แฟรงกี้ได้ยินอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นไม่ได้ไปเที่ยวนะเฮ้ยส่วนท่านลูฟี่นั้นก็ได้พูดแทรกขึ้นมาแต่จะว่าไปเสบียงก็ยังไม่พอเลยแฮะแล้วบอนนี่นั้นก็ได้หันไปพูดกับลูฟี่ฉันก็ว่างั้นน้อยขนาดนี้แค่วันเดียวก็เกลี้ยงแล้วไปเอาพิซซ่ามาเพิ่มกันเถอะซึ่งลูฟี่นี่ก็คอยตามบอนนี่ไปด้วยแค่ชีสก็พอนะเดี๋ยวซันจิก็ทำพิซซ่าให้เองแหละซึ่งเมื่อได้ยินพูดอย่างนั้นบอนนี่นั้นก็ได้ยิ้มออกมาหมอนนั่นใช้ได้เลยนะทำอาหารก็เก่งแถมยังสู้เก่งด้วยซึ่งไม่ได้ยินพูดอย่างนั้นลูฟี่นี่ก็มีท่าทีเคืองๆพูดอะไรของเธอเนี่ยจู่ๆกลับมาล่าเริงเฉยพิลึกคนชะมัดฉันไม่คิดจะฆ่าเวก้าพังแล้วล่ะแล้วลูฟี่นั้นก็ได้ถามต่อเมื่อคืนเธอก็ร้องไห้มาทั้งคืนเลยนี่นะเมื่อได้ยินลูฟี่พูดอย่างนั้นบอนนี่นี่ก็มีท่าทีเคืองๆไม่ได้ร้องอย่าแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาในฝั่งของกองทัพเรือที่ล้อมรอบเกาะเอ็กเฮดเอาไว้มีสัญญาณส่งมาจากล็อบลูจิครับแล้วทราบสถานการณ์ทางในเกาะแล้วถ่ายทอดข้อมูลให้ทุกหน่วยทันทีแล้วคิสรุก็ได้เข้ามารายงานซึ่งเซตเทิลนั้นก็ได้พูดขึ้นได้ข่าวหรือยังบอสซาลิโนซึ่งคิสรุนั้นก็ได้ตอบกลับไปครับนั่นทำเป็นพูดจ้าอวดดีเหมือนตัวเองคุมทุกอย่างได้อยู่หมัดก็จริงแต่ดูแล้วก็คงติดอยู่ข้างในนั่นแหละครับแล้วเซตเทิลนั้นก็ได้พูดต่อฟอนเทียโดมเป็นระบบป้องกันด้วยเลเซอร์ไม่ใช่หรือตัวเจ้าก็เป็นแสงนี่พอจะผ่านเข้าไปได้หรือเปล่าว่ากันตรงๆก็น่าจะทำได้ครับแต่ข้างล่างนั้นยังคุมกำลังปกป้องเวก้าพังอยู่เซตเทิลนั้นก็เลยตอบกลับไปเห็นข้ามหัวมันไปซะก็สิ้นเรื่องแล้วนี่คิสรุนั้นก็ได้ตอบกลับไปอีกฝ่ายคือลูกผู้ชายที่เตรียมใจพร้อมยืนหยัดต่อสู้ถ้าไม่ให้เกียรติเขาแล้วผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเหรอครับอย่างน้อยก็ให้ผมได้ทำสิ่งที่ควรทำเถอะการที่เราเปิดฉากโจมตีก่อนก็เท่ากับเป็นการเปิดทางให้เซนโตมารุออกคำสั่งกับซีบิสเวพอร์จำนวนนับไม่ถ้วนและแปซิฟิต้าอีก50ตัวให้บุกมาโจมเรือเราได้ความเสียหายจะร้ายแรงมากเลยนะครับซึ่งมาได้ยินพูดอย่างนั้นเซตเทิลนี่ก็ถอนหายใจออกมาแบบนี้คงไม่ง่ายแล้วสินะรู้ตำแหน่งเตาปฏิกรณ์หรือเปล่าอิสรุนั้นก็ได้ตอบกลับไปล็อบรุจิเป็นเจ้าหน้าที่ฝีมือเยี่ยมเขาส่งข้อมูลทั้งหมดที่เราอยากรู้ให้มาแล้วครับแล้วจากนั้นพวกกองทัพเรือพวกเขานั้นก็ได้ออกคำสั่งเตรียมตัวพร้อมรบเตรียมตัวพร้อมรบเตรียมตัวพร้อมรบคนที่ใช้รูปแบบทั้ง6ได้ให้บุกขึ้นไปฝั่งทันทีที่การต่อสู้เปิดฉากครับไปตัวเจ้าหน้าที่ไซเฟอร์โพที่ถูกจับไว้ซะรับทราบครับเตรียมปืนใหญ่เป้าหมายคือซีบิสเวพอร์ตอย่าลืมนะว่าปืนใช้กับแปซิฟิต้าไม่ได้ผลครับแล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่พวกลูฟี่ซึ่งพวกเขานั้นก็ได้วิ่งมาถึงเรือแล้วในตอนนี้นะครับลูฟี่นี่ก็กำลังสนุกพื้นท้องฟ้าว้าวสนุกจังพื้นดินของเกาะแห่งท้องฟ้าส่วนแฟรงกี้นี่ก็ได้หัวเราะออกมาฮ่ารู้นะว่าสนุกแต่ตั้งใจหน่อยแซ่ส่วนทางด้านบันนี่นั้นก็ได้พูดขึ้นถึงเรือซันนี่แล้วแต่ถ้าว่าขณะเดียวกันนั่นเองคิสรุก็ได้ใช้พลังจากผลปีศาจของเขากระจกยาตาวาร์ปเข้าไปในเกาะเอ็กเฮดซึ่งมาเซนโตมารุเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็ได้พูดขึ้นมาแล้วลึกลุงแปซิฟิต้าจงกำจัดศัตรูทุกคนซะซึ่งแปซิฟิต้าก็รับคำสั่งจากเซนโตมารุแล้วในขณะเดียวกันคิสรุก็ได้พุ่งตรงเข้ามาหาเซนโตมารุไปแล้วนะเซนโตมารุคุงแล้วเซนโตมารุนั้นก็ตั้งท่าเตรียมที่จะรับมือการ์ดของฉันแข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วทันใดนั้นเองคิสรุก็ได้เตะความเร็วแสงเข้าใส่เซนโตมารุซึ่งเซนโตมารุนั้นก็ป้องกันเอาไว้ซึ่งการปะทะกันในครั้งนี้ทำให้เกิดแสงเจิดจ้าไปทั่วมีแสงมาจากข้างล่างซึ่งในขณะเดียวกันหาคีย์สังเกตของลูฟี่นั้นมันก็ได้สัมผัสได้มีใครที่แข็งแกร่งมากบุกเข้ามาในเกาะแล้วครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะ
ะวันพีซตอนที่ 1090 ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็กำลังเข้มข้นเลยก็มารอดูกันนะครับว่าลูฟี่นี่จะได้ต่อสู้กับคิซารุหรือเปล่าแล้วผลการต่อสู้นี่มันจะเป็นยังไงก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ